อได้จ้ะแล้วก็หยิบ หยิบสีขาวให้พี่แจ๊คให้น้องสีขาวพี่แจ๊คได้สีขาวให้พี่ ที่เขาไม่เปียกนะ พี่ไม่เปียกพี่มีทิชชู่ของพี่ไม่เป็นไรมีทิชชู่ ต้องเช็ดหลอดเลย ใช่ต้องเช็ด